ร้อยกระบวนสำนวนไทยตอนที่ 4 กลอนสุภาพตำน้ำพริกละลายในแม่น้ำเผ็ดจะนำรสได้อย่างไรหนอเปรียบงานนิดที่เสียเรือนจนเกินพอเขาเยินยอจ่ายไม่ยั้งหวังคำชมเอาเนื้อหนูปะเนื้อช้างหวังเอาหน้ากับมหาเศรษฐีมีเงินทองจีสินทรัพย์อย่างโก้แท้โง่เราล่มจมเขามากเพิ่มแค่นิดเดียวหวังงานใหญ่อย่าลองเล่นเช่นยาจกกุ้งฝอยตกปลากระพงคงเสียเที่ยวลงทุนน้อยกำไรมากยากนักเชียวกว่าขับเคี่ยวกว่าได้การนานทีไม่เห็นน้ำดูดไปตัดกระบอกอาเสียดยอกทุกทนรนหาที่ยังไม่ถึงเวลาค่าควรมีด่วนทำไปก็เปล่าปรี้มีแต่เปลือกเห็นช้างขี้ตามช้างเอาอย่างเขาเที่ยวเกลือกกล้วงมัวเมาไม่เข้าเรื่องเขามั่งมีเรามีมั่งตั้งตาเคืองเรียนแบบความฟุ้งเฟื่องขึ้นเสื่องไปกินข้าวร้อนนอนตื่นสายอย่างนายเหนือรักสบายอยู่ทุกเมื่อหน้าเบื่อไหมทุกงานทำก็ฝืนทำเพราะจำใจเหยียบพี่ไก่ไม่ฝ่องอมือตีคอยผัดวันประกันพรุ่งมุ่งผัดผ่อนต้องเดือดร้อนเพราะพาทีไม่มีศีลใครจะรอต่อให้แน่แม้ประวีณยากปลายปีนความสำเร็จเสร็จทันการปากเป็นเอกเลขเป็นโทหวานเปรียบยกทำเนียบวิทยามหาศาลยังเป็นรองร้อยรถพจมานที่ขับขานออกไปให้คนยินอุปมาขุมคลังแห่งความรู้ถ้าเก็บอยู่มีแค่ไหนเหมือนไร้สิ้นต่อแสดงให้เห็นเป็นอาจินจึงแถวถิ่นปัญญามาไหลไปเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดหมายชี้ชัดพัฒนาการอันยิ่งใหญ่ครั้งโบราณเห็นการไกลรังสรรค์ไว้เพื่อรุ่นหลังรังสรรค์ตามหวานเป็นลมขมเป็นยาอาหารจิตอย่าโดนคิดไขว้เขวจนเข็ดขานเปรียบปากหวานออดอ้อนอาจซ่อนสามที่ป้องปรามมักจะขมหรือขมคำลงเรือแปะตามใจแปะท่านแน่ว่าอยู่ภายใต้คำบัญชาอย่าเหยียบย่ำทุกคำสั่งมีไว้ให้คนทำถึงจะขาวจะดำต้องจำทนลงเข้าเมืองตาหลิวตาบ้างอย่าขัดขวางร่ำไปไร้เหตุผลพอเมื่อถึงโอกาสอำนาจตนจึงตัดต้นขุดรากกระชากทิ้งแม้ยากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรไม่เคยสุดความเป็นไปได้ทุกสิ่งตราทุ่มเทแรงใจให้แรงจริงที่ยากยิ่งคงสมหมายเมื่อปลายมืออย่าละเลงขนมเบื้องกันด้วยปากพูดไม่ยากแต่เคยทำสำเร็จหรือทุกสิ่งสมใช่พนอใช่หากต้องรื้อต้องค้นด้วยตนเองกรรมไม่ดีเที่ยวโทษปีโทษกรองหวังปกป้องหาเหตุผลว่าตนเก่งเที่ยวกล่าวโทษทั่วไปไม่ยำเกรงแท้โครงเพลงร่อแรกก็แต่ตัวความวัวไม่ทันหายความควายแทรกยากกันแนกปัญหามากันมั่วทั้งเรื่องงานเรื่องสอบเรื่องครอบครัวทุกปัญหาสุมหัวพร้อมๆกันคัดที่พออยู่ได้ไม่ยากนักแต่คัดใจนี่สิหนักถูกกักกั้นคนคือสัตว์เสรีที่สำคัญถูกกดดันก็ยากนักจะหักใจคิดปลูกเรือนควรตามใจผู้อยู่คิดปลูกอู่ผู้นอนควรวอนได้เขาย่อมรู้ที่จำเพาะเหมาะกว่าใครว่าตรงไหนเขารักจะพักพิงเชกเช่นรักก่อเกิดกำเนิดรักผู้ตระหนักตอบได้คือชายหญิงใช่พ่อแม่พี่เพื่อนจะเตือนติ่งเขาอาจยิ่งลงเพลิดเตลิดไกลพัดพ่วงเหวเสน่หาย่อมตาบอดและเลี้ยวลอดทะเลฝันว่าหวั่นไหวกระลอกรักบังลาคีที่หัวใจจวบชิดใกล้คุ้นเคยจึงเผยมาถึงยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานถึงยามชางน้ำทานพรานแปลกปลาเมื่อมีพบก็มีพลาดมีจากลาธรรมดากฎนามความพอดีชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่าอุปมาข้าวเปลือกไม่เลือกที่หล่นที่ไหนงอกที่นั่นได้ทันทีข้าวสารสตรีมีแต่หดหมดเปลือกไปเปรียบข้าวสารคือสตรีมีขอบเขตทั้งคมคอยสังเกตตีตราให้นั่นกากีนี่วันทองหญิงสองใจรุมกันไล่ขุดด้วยปากถากด้วยตายุให้รำตำให้รั่วยั่วให้คิดถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกปลูกกังขาเคยรักกันชอบกันเนิ่นนานมา
คอยยุแย่นาจนแตกกันต่างเครียดครึ่งถือโทษต่างโกรธกล้าขิงก็ราขาก็แรงแข่งเย้ยหยันกลืนไม่เข้าขายไม่ออกบอกไม่ทันว่าต่างดื้อดึงดันขาดปัญญาถึงอย่างไรฆ่าไม่ตายขายไม่ขาดไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติไม่อาจหาโกรธกันบ้างเกลียดกันบ้างเป็นครั้งคราถึงเวลากลับคืนมีไมตรีเดิมธรรมดาไม้ลำเดียวยังต่างกล้องพี่กับน้องยังต่างใจใครแทรกเสริมอาจเห็นผิดพลั้งพวกเขาเฝ้าแต่งเติมแต่จุดเริ่มย่อมมีตนเป็นคนกรองติดปากว่าไม่เท่าสองตาเห็นเรื่องลับเร้นทั้งหลายในโลกของเพียงฟังเขาเล่าว่าอย่าลำพองต่อตามองนั่นแหละเห็นว่าเป็นจริงเพราะหลงเชื่อนกมีหูหนูมีปีกมันจึงฉีกเยื่อใยในทุกสิ่งทั้งนี้ยุทั้งนั้นแย่งหวังแย่งชิงคิดแอบอิงอกปลอกครอบครองแทนมือหรือสากปากคือศีลเที่ยวปีนป่ายตะเกียกตะกายทำท่าว่าดีแสนแท้จิตใจหมกมุ่นแต่คุณแค้นเผลอเป็นโดดโลดแล่นเข้าทำร้ายรู้ว่าเสืออย่าเรือเข้าไปจอดวิสัยมอดจ้องกัดไม้ให้เสียหายรู้ว่าเขาเฝ้าจ้องจะทำลายอย่าใกล้กายให้โอกาสอำนาจมันมือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำไม่ช่วยทำยังคอยขัดสกัดกั้นภาษาคนสอนศีลไม่กินกันย่อมเดียดฉันขวางคำอยู่ร่ำไปรู้ทั้งรู้ว่าไม่ดีทั้งที่รู้ทั้งรู้เหมือนเป็นขันประชันไก่เก่งของเขาเราต่างห่างกันไกลยังอวดดีอวดได้ไม่เกียจปดสร้างวิมานในอากาศวาดความฝันสร้างสวรรค์เพียงในใจไม่เกิดผลทุกปัจจัยไร้สิ้นยากดิ้นรนจำใจทนทำใจไปวันๆคิดแข่งเรือแข่งแพพอแข่งได้วาสนาหาใช่ไปแข่งขันหิ่งห้อยน้อยหรือจะแข่งกับแสงจันทร์ขืนประชันคนก็รู้คงดูเบายกภูเขาออกจากอกปรงตกได้ยามวัวไม่กินหญ้าอย่าข่มเขาไม่มีใครชอบบังคับยากรับเอาขืนขัดเข้าเขาจะเหยียดผ่านเกลียดชังเธอวันพระมิได้มีหนเดียวมีรกเรียวก็คงมีที่ราบมั่งชั่ว7 ทีดี7 หนตราบคนยังย่อมต้องมีสักครั้งดังใจปอกกระดูกแตกจากไม่ให้คนร่วงยอมรับทุกทั้งปวงทั้งของเพื่อศักดิ์ศรีของคนที่ตนครองจะปกป้องเกียรติไว้ไม่ให้อายวิสัยเสือสิ้นตวักสุนัขจนตรอกเมื่อทางออกของชีวิตปิดทุกสายมันย่อมหันหน้าสู้ผู้มุ่งร้ายพอเมื่อถึงที่ตายจึงพ่ายแพ้เปรียบกับสัตว์เดียรฉานสันดานต่ำมันมักทำคู่ต่อสู้พอรู้แน่ว่าใครคือผู้ชนะคือผู้แพ้หมายเพียงแค่กำหนดบทเรียนรู้มนุษย์ผู้มีสมองตรองเหตุผลจึงควรตนอย่าซ้ำเติมผู้ต่อสู้เหลือทั้งหนีทีไล่ให้ศัตรูให้เขารู้ยอมแพ้และยอมรับบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นควรคุ้นคิดกฎแห่งผู้พิชิตผู้ติดกับรู้ผ่อนปรนรู้อภัยไม่ถมทับเกียรติห้องหับไมตรีดีเข้าไว้สรรพสิ่งย่อมสัมพันธ์กันทั้งล่าน้าพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างอาศัยก็เกี่ยวกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงยังให้อยู่สุขเผ่าพันธุ์จบไปแล้วครับสำหรับร้อยขบวนสำนวนไทยขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปาตะเพียนและสำนักพิมพ์ทวพ.สำหรับการจัดพิมพ์โดยเฉพาะท่านอาจารย์สุวรรณาเกรียงไกรเพชรและท่านอาจารย์ปื้มฤทัยสัจพันธ์ที่กรุณาเขียนคำนำให้สำหรับการพิมพ์ต่างวาระกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับสุดท้ายขอขอบคุณคุณชัยราชวัฒน์สำหรับภาพลายเส้นประกอบในการพิมพ์ครั้งแรกและคุณโอมรัชเวชที่ฝากภาพการ์ตูนแสนสวยไว้บนเน็ตทำให้มีโอกาสได้หยิบยืมมาใช้ในโอกาสนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ